มูสแคทมอสคาโตคือชื่อของพันธุ์องุ่นส่วนมูสคาเดคือชื่อของเขตปลูกไวน์ที่เราจะมาเจาะลึกกันในคลิปนี้ครับสวัสดีครับผมโน้ตจากสว i เซอร์แลนด์ไวน์บาร์สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์มูสคาเดนะครับเป็นชื่อของเขตปลูกไวน์นะครับที่คนไทยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูกันเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆแล้วมูสคาเดเป็นไวน์นะครับที่เคยมีชื่อเสียงมากๆในประเทศอังกฤษนะครับโดยเฉพาะในยุค 70s และ 80s โดยในยุคนั้นเนี่ยทุกคนนะครับทุกบ้านเนี่ยต้องมีมูสคาเดติดไว้อย่างน้อย1ขวดนะครับเพื่อต้อนรับแขกนะครับแล้วก็เพื่อนๆจนดีมานด์นะครับพุ่งสูงขึ้นมากๆนะครับทำให้ไวน์เมเกอร์ในยุคสร้างตัวนะครับก็คือใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับมาเพื่อเพิ่มผลผลิตโดยไม่คำนึงถึงคุณภาพนะครับทำให้ปริมาณมูสคาเดเนี่ยมันล้นตลาดแล้วก็ราคาเนี่ยเริ่มตกต่ำลงนะครับแต่มูสคาเดนะครับก็คือเป็นไวน์ที่ผมแล้วก็ทีมงานที่สเวิร์ลเนี่ยเชียร์จนคอแห้งเลยนะครับให้ทุกคนเนี่ยหันมาดื่มกันได้แล้วนะครับเพราะในยุคปัจจุบันนี้ก็คือเป็นยุคที่เรียกว่าเป็นเรเนซองส์ของมูสคาเดเลยทีเดียวคุณภาพของมูสคาเดนะครับดีขึ้นมากๆแล้วก็รสชาติเนี่ยก็คือเป็นเอกลักษณ์แล้วก็อร่อยมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยว่าเหตุผลนะครับมันคืออะไรมูสคาเดนะครับเป็นเขตปลูกไวน์ในประเทศฝรั่งเศสนะครับที่อยู่ทางตอนใต้ของเมืองนองส์ครับและก็เป็นส่วนหนึ่งของเขตปลูกไวน์ย่อยในแคว้นลัวนะครับที่มีชื่อว่าโลวาลัวซึ่งมีที่ตั้งนะครับอยู่ทางปากแม่น้ำลัวติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับของเขตมูสคาเดก็คือแตรัวที่เป็นเอกลักษณ์และไม่เหมือนใครสำหรับใครนะครับที่เคยได้ยินคำว่าแตรัวแต่ยังไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรนะครับสามารถไปชมคลิปแตรัวนะครับที่เราเพิ่งปล่อยออกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้เลยปัจจัยแรกนะครับของแตรัวนะครับก็คือภูมิอากาศมูสคาเดเนี่ยเป็นเขตปลูกไวน์ที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศฝรั่งเศสนะครับทำให้มันเป็นเขตปลูกไวน์ที่ค่อนข้างหนาวเย็นนะครับและด้วยความที่มันติดกับทะเลแอตแลนติกนะครับทำให้เป็นเขตที่ค่อนข้างชื้นนะครับและก็เป็นเขตที่ฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งทำให้เขตนี้มันมีความเสี่ยงหลักๆ2อย่างด้วยกันอย่างแรกก็คือสปริงฟรอสต์นะครับด้วยความที่อากาศหนาวเย็นอย่างที่2ก็คือเรื่องของเชื้อรานะครับด้วยความที่อากาศค่อนข้างชื้นปัจจัยต่อมาของแตรัวนะครับก็คือภูมิประเทศนะครับมูสคาเดเนี่ยไม่เหมือนกับโคตรโรตีนะครับที่เป็นเนินชันมากๆนะครับหรือว่าเบอร์กันดี้นะครับที่เป็นเทือกเขาเทือกเดียวนะครับหันไปทางทิศตะวันออกนะครับแต่มูสคาเดนะครับจะเป็นที่ราบลุ่มนะครับที่เต็มไปด้วยเนินและความพิเศษอย่างหนึ่งของมันก็คือหินนะครับที่อยู่ใต้เนินเล็กๆเหล่านี้มันมีอายุมาหลายร้อยล้านปีแล้วปัจจัยที่3ของแตรัวนะครับก็คือเรื่องของดินซึ่งทั่วไปนะครับดินที่เราพบกันมากที่สุดในการปลูกไวน์เนี่ยมันจะเป็นดินที่เรียกว่า sedimentary นะครับซึ่งเกิดจากการทับถมนะครับของสิ่งมีชีวิตก็ดีนะครับหรือสิ่งไม่มีชีวิตก็ดียกตัวอย่างเช่นนะครับ limestone ในเบอร์กันดีนะครับหรือว่าจะเป็นพวกหินกรวดนะครับในบอร์โดก็ตามในมูสคาเดนะครับดินเนี่ยจะอุดมไปด้วยหินที่เรียกว่าอิกเนียสนะครับหรือหินอัคนีกับหินเมทามอร์ฟิกนะครับหรือหินแปรปัจจัยที่4นะครับก็คือเป็นเรื่องของ tradition นะครับแล้วก็คนนะครับซึ่งในมูสคาเดเนี่ยก็คือจะมีเทคนิคที่เรียกว่าซัวลีนะครับซึ่งไวน์เมเกอร์โลคอลเนี่ยเขาพัฒนากันขึ้นมานะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือไวน์เมเกอร์เหล่านี้นะครับเขาตั้งใจที่จะกู้คืนชื่อเสียงของเขตมูสคาเดนะครับโดยรวมตัวกันเพื่อที่จะจัดลำดับนะครับดินแต่รัวที่มีความพิเศษของมูสคาเดเนี่ยออกเป็นครูคอมมูนาลนะครับซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด10อันนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมกันก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพันธุ์องุ่นที่เป็นพระเอกของมูสคาเดกันก่อนซึ่งเป็นองุ่นขาวนะครับพันธุ์ที่มีชื่อว่าเมอร์ลองเดบูกองเมอร์ลองเดบูกองนะครับจากชื่อเลยก็คือมันเป็นพันธุ์องุ่นที่มาจากเบอร์กันดีนะครับเพียงแต่ว่ามาพบเนื้อคู่นะครับที่มูสคาเดนั่นเองมันเป็นองุ่นที่เรียกว่าทนต่อสปริงฟรอสต์นะครับแล้วก็เป็นองุ่นที่สามารถสุกได้ในเขตภูมิอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นเลยทำให้มันเป็นองุ่นที่เหมาะกับแตรัวของเขตนี้มากๆเลยเมลองเดบูกองเนี่ยเวลาทำไวน์ออกมานะครับมันจะให้กลิ่นที่ไม่ได้อินเทนส์เหมือนกับพวกโซยองบลองก็ดีหรือว่าริซซิ่งก็ดีนะครับแต่จะเป็นกลิ่นของพวกแอปเปิลนะครับเลมอนนะครับแล้วก็จะเป็นกลิ่นเรียกว่ามิเนอรัลจ๋าๆเลยนะครับและ
ที่สำคัญก็คือบางทีจะมีกลิ่นของพวกดอกไม้หอมๆมาด้วยนะครับแล้วก็ในปากเนี่ยก็คือเมลองโดบูกองเนี่ยมันจะเป็นไวน์ที่ acidity ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีความ salty นะครับมีความเป็นมินเนอรัลสูงมากๆนะครับและที่สำคัญก็คือเป็นไวน์ที่แอลกอฮอล์น้อยนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 12-12.5 เป็นไวน์ที่เรียกว่าเป็น perfect pairing กับอาหารทะเลนะครับโดยเฉพาะฝรั่งเศสก็คือฟรุตเดเมียนะครับผมนะครับเคยไปงานไวน์ที่ฝรั่งเศสนะครับแถวเมืองนองส์นะครับแล้วก็ได้กินมูสคาเด้นะครับแพรกับออยสเตอร์สดๆนะครับในงานแฟร์เลยนะครับบอกได้เลยว่าฟินสุดๆไปเลยครับมูสคาเด้นะครับเป็น AOC นะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเขตโลวาลัวนะครับโดยมีขนาดพื้นที่ถึงประมาณ 6,500 เฮกแตร์และในมูสคาเด้เองเนี่ยจริงๆจะมีเขตย่อยเขตหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆเลยก็คือมูสคาเด้เซิร์ฟแอนด์เมนนะครับเซิร์ฟแอนด์เมนเนี่ยจริงๆคือเป็นชื่อของแม่น้ำสองสายนะครับซึ่งอยู่ในเขตนี้เป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดื่มมูสคาเด้ที่ดีจริงๆนะครับก็คืออย่าลืมสังเกตที่ฉลากนะครับชื่อนี้เลยนอกเหนือไปจากมูสคาเด้นะครับในเขตโลวาลัวนะครับก็คือมันจะมีเขตที่เรียกว่า Gros Plank du Pays Nongs นะครับซึ่งเป็นเขตนะครับที่ปลูกองุ่นอีกพันหนึ่งนะครับเป็นองุ่นที่มีชื่อว่า Faux Blanche นะครับซึ่งเรียกว่าเป็นโลคอลของเขตนี้นะครับแล้วก็มีคาแรคเตอร์ค่อนข้างคล้ายเคียงกับเมอร์ลองเดบูกองเลยนะครับก็คือเป็นไวน์ที่เรียกว่า refreshing นะครับกลิ่นหอมนะครับแล้วก็ salty mineral แล้วก็เบามากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งไวน์ที่เรียกว่าแพรกับอาหารทะเลได้ดีมากๆนอกจากนั้นนะครับยังมีเขตเล็กๆอีก2เขตที่มีชื่อว่า Fifth Vendée นะครับกับ Coteau d'Ancenisนะครับซึ่งเป็นเขตที่ไม่ได้ปลูกเมอร์ลองเดบูกองนะครับแต่ว่าจะมีองุ่นพันธุ์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นองุ่นโลคอลนะครับหรือว่าคาร์เบเน่ฟรองนะครับคาร์เบเน่ซูยองก็มีพิโนนัวกาเมนะครับหลากหลายมากๆนะครับแล้วก็ถ้าใครมีโอกาสนะครับก็ไปลองหาดื่มกันดูได้ต่อกันด้วยเรื่องของดินนะครับตรงมูสคาเด้นะครับเมื่อหลายร้อยล้านปีที่แล้วนะครับมันเป็นรอยต่อของทวีปเก่าแก่2ทวีปด้วยกันก็คือเรารัสเซียนนะครับกับกอนวาน่านะครับ2ทวีปเนี้ยมันมาชนกันนะครับแล้วก็ตรงรอยต่อเนี่ยก็คือมันจะเกิดความดันสูงมากนะครับแล้วก็เกิดแรงเสียดสีทำให้เกิดความร้อนสูงมากนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นต้นกำเนิดนะครับของหินอัคนีแล้วก็หินแปรแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขตมูสคาเด้เนี่ยเต็มไปด้วยหินเหล่านี้หินหลักๆในมูสคาเด้นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือเป็นหินกรานิตนะครับซึ่งเป็นหินอัคนีนะครับเกิดจากการเย็นตัวของลาวานะครับใต้ผิวดินแล้วก็กรานิตเนี่ยอย่างที่เราทราบก็คือเป็นหินที่แข็งมากๆนะครับแล้วก็ทนต่อการกัดกร่อนมากๆนะครับเขาว่ากันว่าเมอร์ลองเดบูกองนะครับที่ปลูกบนกรานิตเนี่ยก็คือมันจะเป็นเมอร์ลองเดบูกองที่ค่อนข้าง powerful นะครับแล้วก็มี structure ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นไวน์ที่เรียกว่ามี aging potential สูงมากๆอย่างที่2นะครับก็คือเป็นหินที่เรียกว่ากัปโรนะครับซึ่งเป็นหินอัคนีอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็มีความคล้ายคลึงกับหินกรานิตมากๆเพราะว่าหลายคนนะครับเรียกกัปโรเนี่ยก็คือเรียกว่าเป็น black granite หรือว่าแกรนิตดำนั่นเองกัปโรเนี่ยก็คือจะไม่แข็งเท่าแกรนิตนะครับแล้วก็กัดก่อนได้เร็วกว่านะครับแล้วก็เมอร์ลองเดบูกองนะครับที่ปลูกบนกัปโรเนี่ยก็คือจะเป็นเมอร์ลองเดบูกองที่เรียกว่าพริ้วกว่านะครับแล้วก็ออกมินเนอรัลกว่าฟุ้งๆกว่าชนิดที่3นะครับก็คือหินชิสนะครับซึ่งเป็นหินแปรนะครับถ้าในบูสคาเด้ก็คือเป็นหินแปรที่เกิดจาก sedimentary rock เป็นหลักนะครับแล้วก็ไวน์เมอร์ลองเดบูกองนะครับที่ปลูกบนหินชิสเนี่ยก็คือจะเป็นไวน์ที่เขาเรียกว่าพริ้วมากๆนะครับเป็นไวน์ที่มินเนอรัลนะครับเป็นไวน์ที่สว่างนะครับและเป็นไวน์ที่เรียกว่ามีเสน่ห์มากๆนะครับหินที่4นะครับก็คือหินไนซ์แล้วก็ออโทไนซ์นะครับซึ่งเกิดจากการที่หินชิสนะครับโดนความดันนะครับแล้วก็ความร้อนในเวลาที่ยาวนานมากขึ้นนะครับทำให้แร่ธาตุต่างๆนะครับที่อยู่ในหินเนี่ยมันเริ่มจับตัวกันเป็นแถบนะครับเรียกว่าเป็นแบนของแร่ธาตุนะครับเพราะฉะนั้นหินพวกนี้เนี่ยก็คือจะเป็นหินที่ถ้าเราผ่าครึ่งนะครับก็จะเริ่มเห็นมันเริ่มเป็นป๊อปๆแวมๆเริ่มมีเกล็ดของธาตุต่างๆชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็เมอร์ลองเดบูกองนะครับที่ปลูกบนหินไนซ์และออโทไนซ์เนี่ยมันจะเป็นไวน์ที่เรียกว่าซอฟต์ขึ้นนะครับแล้วก็อ่อนโยนมากขึ้นเป็นไวน์ที่เรียกว่าดื่มง่ายนะครับแล้วก็สดชื่นมากๆ
ส่วนหินประเภทสุดท้ายนะครับในมูสคาเดเนี่ยก็คือเป็นหินที่เรียกว่าอัมพิโบไลต์นะครับเซเฟนติไนต์นะครับซึ่งเป็นสายแร่นะครับที่ปนอยู่ในเบดร็อกนะครับหรือว่าหินนะครับแล้วก็หายากมากๆนะครับแต่ว่าในเขตมูสคาเดเนี่ยก็คือสามารถพบเจอได้หลายที่เลยทีเดียวนะครับโดยหินเนี้ยก็คือจะมีความพิเศษคือมันจะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ texture ก็คือจะคล้ายกับเปลือกของงูนะครับก็คือจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ทำให้เป็นที่มาของชื่อที่ว่า serpentinite นะครับหรือว่าเกี่ยวกับพวกสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองนะครับแล้วก็ไวน์นะครับจากหินประเภทนี้ก็คือจะเป็นไวน์ที่เรียกว่าฟุ้งมากๆนะครับพลิ้วมากๆแล้วก็เป็นไวน์ที่เรียกว่ากลิ่นเนี่ยคือหอมแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆไม่ว่าจะเป็นกลิ่นของมิเนอรัลก็ดีผลไม้ก็ดีนะครับปนกับกลิ่นของดอกไม้จางๆอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับปัจจัยที่มีความสำคัญกับมูสคาเดอย่างหนึ่งก็คือเทคนิคในการทำไวน์ของไวน์เมกเกอร์ในท้องถิ่นด้วยความที่เมอร์ลองดูบูกองเนี่ยมันเป็นไวน์ที่บอดี้ค่อนข้างน้อยนะครับและแอซิดค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นไวน์เมกเกอร์ในเขตนี้ก็เลยนิยมวิธีการที่เรียกว่าซัวลีนะครับหรือการที่เขาทิ้งไวน์นะครับที่หมักเสร็จแล้วเนี่ยอยู่กับซากของยีสต์นะครับให้ยีสต์เนี่ยมันเกิดการเขาเรียกว่ายีสต์ออโตไลซิสนะครับซึ่งมันเป็นการที่ปรากฏการณ์ในการทำไวน์ที่ทำให้ acidity นะครับในไวน์เนี่ยมันซอฟต์ลงนะครับและที่สำคัญก็คือมันทำให้น้ำไวน์นะครับที่เบาๆเนี่ยมันมี texture มี body มีความครีมมี่มากขึ้นซึ่งเทคนิคนี้นะครับมันทำให้ไวน์มูสคาเดเนี่ยมันมีทั้งความ refreshing นะครับแล้วก็มีทั้งความครีมมี่มีทั้ง texture ที่นุ่มนวลมากๆโดยนะครับถ้าเราดูที่ฉลากเนี่ยไวน์มูสคาเดเนี่ยหรือมูสคาเดเซิร์ฟแอนด์เมนก็ดีนะครับมันจะมีต่อท้ายด้วยซูรีนะครับโดยในทางกฎหมายนะครับมันจะมี minimum requirement ก็คือไวน์เนี่ยจะต้องอยู่ในลีนะครับอย่างน้อยจนถึงเดือนมีนาคมปีถัดไปนะครับและก็ไม่เกินนะครับวันที่ 31 ธันวาคมปีถัดไปเรียกง่ายๆก็คือซัวลีเนี่ยก็จะตั้งแต่ประมาณ6 เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับถึง1 ปีไม่เกินแต่ว่าในปัจจุบันนะครับอย่างที่ผมบอกไวน์เมกเกอร์ที่มีชื่อเสียงมากๆในท้องถิ่นนะครับก็คือเขารวมตัวกันขึ้นมานะครับเพื่อที่กู้คืนชื่อเสียงของมูสคาเดให้กลับไปรุ่งเรืองเหมือนเมื่อก่อนนะครับโดยเขาเนี่ยไม่ได้ทำตามกฎหมายต่อไปนะครับก็คือมันจะเป็นไวน์ที่เรียกว่ามีการซัวลีนานมากกว่าปีหนึ่งนะครับบางอันนะครับก็คือนานถึง36 เดือนหรือ84 เดือนเลยก็มีนะครับซึ่งทำให้ไวน์เนี่ยมันมีความครีมมี่ที่มากขึ้นอีกนะครับแล้วก็มีความคอมเพล็กซ์มีความซับซ้อนมากขึ้นไปนะครับแล้วก็การรวมตัวของเขาเนี่ยนอกจากทำให้เกิดการทำซัวลีนานขึ้นนะครับเขายังมีการศึกษาดินและหินของในท้องถิ่นของมูสคาเดนะครับแล้วก็พยายามทำให้เป็นระบบขึ้นมาจนในที่สุดก็เกิดเป็นระบบที่เรียกว่าครูคอมโมนาวขึ้นมาครูคอมโมนาวก็คือเรียกได้เลยว่าเป็นเหมือนกับกรองครูของมูสคาเดถ้าผมเทียบง่ายๆนะครับเทียบกับเบอร์กันดี้ก็คือมูสคาเด AOC เนี่ยก็เหมือนกับพวกปูกองมูสคาเดเซิร์ฟแอนด์เมนนะครับก็คืออารมณ์ประมาณวิลลาจขึ้นไปหรือว่าไปพรีเมียร์ครูขึ้นไปนะครับส่วนครูคอมโมนาวเนี่ยก็คือเป็นระดับเบอร์กันดี้กรองครูซึ่งครูคอมโมนาวนะครับเกิดครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี 2011 นี่เองนะครับโดยมี 3 ครูที่เป็นครูดั้งเดิมนะครับก็จะมีคลิซองนะครับมีกอชนะครับแล้วก็มาลาเพเลหลังจากนั้นนะครับอีกประมาณ8 ปีให้หลังนะครับก็มีเกิดขึ้นอีก4 ครูนะครับครูแรกนะครับก็คือชาโตเดทิโปนะครับกูเลนนะครับซึ่งอันนี้อร่อยมากๆนะครับแล้วก็มอนิเยซังฟิอามูซิลองเทเลเยโอเคอาจจะออกเสียงไม่ถูกนะครับก็เดี๋ยวขึ้นคำให้นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับก็มีเกิดขึ้นอีก3 ครูด้วยกันก็คือลาเฮฟองซีเอนะครับแล้วก็วาเล่นะครับแล้วก็ชัมโตโคนะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครที่อยากจะศึกษาและอยากจะลองดื่มบูสคาเดระดับกรองครูนะครับก็คือต้องทำความคุ้นเคยกับชื่อทั้ง10 ชื่อเหล่านี้ไว้แล้วก็การเกิดของระบบครูคอมโมนาวนี่เองนะครับมันทำให้คุณภาพของไวน์ในเขตบูสคาเดเนี่ยมันก้าวกระโดดมากๆเกิดไวน์ที่เรียกว่าคอมเพล็กซ์ซับซ้อนนะครับไม่ใช่ไวน์แบบเจเนริกบูสคาเดเหมือนเมื่อก่อนนะครับแล้วก็เป็นไวน์ที่เรียกว่ามีแต่รัวที่ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นไวน์มูสคาเดจาก
กรานิตนะครับหรือฮิชิสก็ดีนะครับจนซอมลีเยในฝรั่งเศสเนี่ยเริ่มหันหยิบนะครับไวน์มูสคาเด้เนี่ยกลับเข้ามาลิสต์นะครับกลับเข้ามาทำเป็น pairing นะครับที่สำคัญก็คือนะครับราคาเนี่ยมันยังตามคุณภาพไม่ทันนะครับทำให้ไวน์มูสคาเด้เนี่ยมันเป็นเขตที่เรียกว่า under value มากๆนะครับแล้วก็มีอะไรให้เราค้นหามากๆที่สำคัญนะครับกลิ่นและรสชาติของไวน์มูสคาเด้ที่ทำจากองุ่นเมอร์ลองเดอบูกองเนี่ยก็คือมันเป็นไวน์ขาวที่มีรสชาติและกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์มากๆกลิ่นหอมนะครับของลายของแอปเปิลนะครับแล้วก็กลิ่นดอกไม้แซมมานะครับแล้วก็เป็นไวน์ที่มีความซอลตี้มากๆแล้วก็เป็นหนึ่งในไวน์ขาวนะครับที่ผมใช้แพรกับอาหารทะเลบ่อยมากๆนะครับนอกเหนือไปจากพวกแชมเปญก็ดีนะครับหรือว่าพวกไวน์ขาวอย่างริสซิ่งก็ดีนะครับที่สำคัญก็คือมันเป็นไวน์ที่ผมยังไม่เคยเจอไวน์ขาวตัวไหนที่แพรกับออยสเตอร์สดได้ดีขนาดนี้มาก่อนสำหรับใครนะครับที่อยากจะเริ่มดื่มมูสคาเด้นะครับผมแนะนำเลยนะครับให้ไปหามูสคาเด้ที่เป็นซิงเกิลวินยาร์ดนะครับจากดินที่เฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นแกรนิตก็ดีหรือกัปโปรหรือชิสก็ดีนะครับเพราะว่าไวน์ที่เป็นซิงเกิลวินยาร์ดในมูสคาเด้เนี่ยราคามันยังดีมากๆนะครับแล้วเราจะได้คาแรคเตอร์ของดินแต่ละอย่างที่ชัดเจนมากๆนะครับใครที่อยากจะลองไวน์มูสคาเด้จากแกรนิตนะครับก็ต้องไปครูที่เรียกว่าคริซองนะครับหรือถ้าใครที่อยากจะดื่มไวน์จากกัปโปรนะครับที่เรียกว่าเป็นไวน์ที่ชัดเจนนะครับมิเนอรัลชัดมากๆนะครับก็แนะนำให้ไปดูครูกอชนะครับหรือว่าใครที่อยากจะลองมูสคาเด้นะครับจากหินชิสซึ่งเป็นมูสคาเด้ที่พริ้วมากๆนะครับก็ต้องไปครูที่เรียกว่ากูเลนเป็นต้นนอกไปจากนั้นนะครับอย่าลืมว่าเขตโลวาลัวนะครับที่เป็นที่ตั้งของมูสคาเด้เนี่ยไม่ได้มีแค่เมอร์ลองเดอบูกองเท่านั้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปอีกหนึ่งไวน์ที่ผมชอบมากๆเลยก็คือไวน์ขาวที่ทำจากองุ่นโฟบลอนช์ครับซึ่งมีคาแรคเตอร์นะครับที่ใกล้เคียงกันกับเมอร์ลองเดอบูกองมากๆนะครับเป็นไวน์ที่ refreshing mineral แล้วก็ salty มากๆแต่จะเบากว่าแล้วก็ floral กว่านะครับแล้วก็เป็นไวน์ที่มีเสน่ห์มากๆนะครับก็ลองไปหาดื่มกันดูในคลิปนี้นะครับผมได้นำคอนเซปต์ของแตรัวเนี่ยมาเล่าเรื่องราวของไวน์ในเขตมูสคาเด้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยากจะรู้เรื่องของแตรัวให้ลึกลงไปอีกนะครับว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างแล้วมันมีผลต่อไวน์ยังไงบ้างนะครับก็อย่าลืมไปชมคลิปนี้ของเรากันได้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับว่าไวน์ในแคว้นลัวเนี่ยไม่ได้มีแต่มูสคาเด้นะครับแต่ว่ามันยังมีไวน์จากมิดเดิลลัวนะครับที่ทำจากเชนินบลองและก็คาเมเร่ฟรองนะครับแล้วก็ไวน์จากเซ็นทรัลลัวซึ่งมีชื่อเสียงมากๆทางด้านโซยองบลองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากรู้เรื่องลัวให้ลึกลงไปมากกว่านี้นะครับก็สามารถที่ไปชมคลิปของเราเกี่ยวกับไวน์จากแคว้นลัวกันได้เลยคลิปนี้นะครับเราทำเป็นคลิปแรกๆเลยนะครับแล้วก็โปรดักชันยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมีอัปเดตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะชมคลิปที่เป็นออริจินอลที่เป็นจุดเริ่มต้นของช่อง Swirl จริงๆเนี่ยก็คืออย่าพลาดเด็ดขาดแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ